นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่อง Be My Favorite ครับบทกวีของปีแสง EP ที่ 6 กันนะครับผมครึ่งทางแล้วนะฮะก็ EP เข้าสู่ครึ่งหลังของเรื่องแล้วก็ EP นี้เนี่ยเราจะเห็นมันจะมีฉากหวานอยู่ฉากหนึ่งที่เราเห็นในเทรลเลอร์ตอน EP ก่อนเนาะว่าเดี๋ยวเขาจะเริ่มมาปั่นผมกันแล้วอันนี้ก็ปั่นผมรอเลยผมงอนเลยเนี่ยไม่ใช่ไม่เกี่ยว เขาก็จะมีการมาปั่นผมกันบนเตียงแล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับระหว่างบทกวีและปีแสงนะมันจะมีความคืบหน้ากันมากน้อยแค่ไหนบทกวีจะยอมรับความรู้สึกของตัวเองหรือเปล่านะครับผมที่มีต่อปีแสงนะครับว่าจริงๆตอนนี้รู้สึกเราหลงรักเขาไปแล้วหรือยังนะหรือทำไมอยู่ดีทำให้เกิดความรักขึ้นมาได้ระหว่าง2 คนเดี๋ยวเราไปดูต่อกันใน EP นี้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับบทกวีของปีแสง Be My Favorite EP ที่ 6 ครับไปเลยมาเจอกันหน่อยด่านฟ้าตึกคณะเราปีแสงกูเองก็มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกกับมึงตรงเหมือนกันกูชอบมึงแต่มึงก็รู้อยู่แล้วว่ากูคงตอบรับมึงไม่ได้ แต่กูยังเป็นเพื่อนกับมึงได้นะถ้ามึงโอเคดิเอาเลยเว้ยมือนี้กูเลี้ยงเฮ้ยพวกมึงไปก่อนนะเดี๋ยวพวกมึงกินเสร็จแล้วกูฝากปิดแอร์ด้วยเฮ้ยกินด้วยกันก่อนดิกูสั่งมาตั้งเยอะอะเอาเลยกูกับเพื่อนๆต้องไปร้องที่ร้านต่อแต่คราวหน้ากูจะบอกเจ้าของร้านว่าจะเอามึงไปร้องด้วยเฮ้ยจริงเหรอจริงเอาดีไปร้องด้วยกันขอบใจว่ะเจอกันนะมึงสั่งมาเยอะขนาดนี้แดกให้หมดนะมึงไม่ช่วยกินหรอไม่รู้ว่ะกูก็สั่งมาด้วยความเคยชินอะจริงๆช่วงนี้กูกินข้าวไม่ค่อยลงเท่าไหร่ว่ะอย่างมึงเนี่ยนะกินไม่ลงมีเรื่องอะไรหรือเปล่าเรื่อง
พ่อกูป่วยอ่ะมึงก็รู้ใช่ไหม มึงก็เคยบอกกูแล้วนี่แต่ว่าพ่อมึงก็รักษาตัวอยู่ไม่ใช่เหรอ พ่อกูรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์มาปีกว่าแล้ว อืม ที่นั่นก็แค่ให้ยารักษาประคองอาการมาเรื่อยๆอ่ะ ไม่ใช่ยาที่ดี เพิ่งจะส่งตัวไปสถาบันเฉพาะทางเมื่อ3 เดือนก่อน แต่มันต้องเดินทางไกลอ่ะ มารักษาที่กรุงเทพ พ่อกูก็เลยไปบ้างไม่ไปบ้าง อาการมันก็เลยหนักขึ้นเรื่อยๆเนี่ย นี่กูอุตสาห์พูดที่เขายอมกลับมารักษาได้นะ แต่หมอคนใหม่ก็บอกว่าพ่อกูอาจจะต้องผ่าตัดอ่ะ กว่าจะได้คิวก็นู่นน่ะกลางปีหน้า ซึ่งมันก็ไม่ทันแล้วว่ะ ไม่ทันอะไรวะ คือร่างกายพ่อกูไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นน่ะ กว่าจะได้คิวผ่าตัดกูกลัวเขาตายก่อนน่ะ จะบอกว่าเรามาจากอนาคต แม่ ก็ กู ไม่ ก็ ได้ ไม่มีครอบครัวใหม่อยู่ต่างประเทศ นานๆทีกว่าจะติดต่อมาทีนึง ชีวิตกูเหลือพ่อคนเดียวแล้วว่ะ ถ้าไม่มีพ่อกูก็ไม่เหลือใครแล้วว่ะ บางครั้งคู่แท้มันก็มาในจังหวะเนี้ยแหละ จริงๆพ่อแพรเขาเป็นศัลยแพทย์หัวใจนะมึง ลองคุยกับแพรดูป่ะ โอ้โหพ่อจริงดิ ผมพูดจริงนะ ตอนนี้ผมกลับมาร้องเพลงแล้ว เพื่อนไปชวนผมเข้าวงกับพ่อ เหรอ เห็นบอกว่าจะพาผมไปร้องเพลงที่ร้านเหล้าด้วยนะ นี่ แล้วมันไม่เสียการเรียนเหรอฮะ โอ้โหพ่ออาทิตย์หนึ่งเราแค่2-3 วันเองนี่ไม่แน่นะ ถ้าเกิดสมมติว่ามีพวกค่ายเพลงมานั่งฟังอ่ะ ผมอาจจะกลายเป็นนักร้องดังก็ได้นะ พ่อ รู้แบบนี้แล้วอ่ะพ่อต้องอยู่กับผมไปนานๆนะรู้เปล่า เพราะถ้าเกิดเผื่อว่าผมกลายเป็นนักร้องดังขึ้นมาเนี่ยพ่อจะได้ภูมิใจไง เนี่ยพ่อก็เพิ่งไปหาหมอมาเมื่อปลายเดือนนี่เองเขาบอกว่า ถ้าเกิดจะต้องผ่าจริงๆอ่ะก็อาจจะเป็นกลางปีหน้า พ่อ แล้วถ้าเกิดว่าผมสามารถหาหมอมารักษาพ่อได้เร็วขึ้นนะ หมอที่ไหนอ่ะ ถ้าวันนี้มึงจะชวนกูไปเที่ยวไหนอะนะ กูบอกเลยว่ากูไม่ไป กูไม่มีเงินไปเที่ยวทุกวันแบบพวกมึงหรอก เฮ้ยเปล่ากูไม่ได้ชวนไปไหน กูแค่เบื่อพวกไอ้น็อตแล้วอะกูอีกก็ไปกินข้าวบ้านแพรกูไม่รู้จะไปหาใครแล้วอะ กูกับมึงเป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ เอ้า แม็ก กูถามอะไรมึงหน่อยดิ อืม ตอนที่มึงเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนคนอื่นอะมันทำให้มึงรู้สึกแปลกแยกบ้างไหมวะ ถ้าจะบอกว่าไม่ก็เหมือนโกหกมึงอะ คุณตรีดาก็ถือเป็นนักธุรกิจหญิงเก่งที่ประสบความสำเร็จในหลากหลายแวดวงธุรกิจนะคะ ทั้งอสังหานำเข้าแบรนด์ เปิดร้านอาหาร ข้ามไปทำสโมสรฟุตบอลก็ประสบความสำเร็จ ตอนนี้คุณตรีดาวยังมีอะไรอยากทำต่ออีกไหมคะ
อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับเวลาและโอกาสค่ะ ได้ยินมาว่าคุณตรีดาวเนี่ยอยากจะเข้ามาเล่นการเมือง อันนี้จริงไหมคะ โอ้ได้ยินมาจากไหนคะเนี่ย เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะคะ ในฐานะที่ มึง ดาวเป็นประชาชนคนหนึ่ง มึงรู้จักคนนี้ปะ ถ้าทำอะไร นามสกุลเดียวกันกับมึงเลยอะ ในศักยภาพของดาวเนี่ย ดาวก็ยินดี แม่เหรอ แต่ ทำไมวะ ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับโอกาส เปล่า กูติดตามเขามาตั้งนานแล้วอะ คุยกับพรรคการเมืองไหนไปแล้วไหมคะ กูรู้สึกว่ากูฟังเขาแล้วกูชอบอะ การเมืองว่ายังไงบ้าง เหรอ ไม่ถึงขนาดนั้นเลยค่ะ อย่างมากนะคะเรื่องที่เราคุยกันคือ คนอื่นชื่นชมแม่เขาแต่เขาไม่ชื่นชมแม่ตัวเองหรอ จะได้ขับเคลื่อนต่อไปได้ค่ะ นี่กวิอาหารทั้งหมดบนโต๊ะเนี้ย พ่อเราเป็นคนทำหมดเลยนะ โอ้โห อาหารน่าทานมากเลยครับ ดื่มไวน์ไหมเล่าพอจะได้มีเพื่อนดื่มพอดีเลย ปกติผมดื่มไม่ค่อยเก่งครับ งั้นวันนี้ต้องลองเลยลูก อ๋อ ขอบคุณครับ เอาเลย พ่อค่ะ ชวนดื่มแบบเนี้ยลูกเขาจะนิสัยเสียไหมคะเนี่ย ไม่ได้อ่านงานวิจัยเหรอลูกที่บอกว่าดื่มไวน์แดงวันละแก้วเนี่ยมันดีต่อหัวใจนะ แต่เพราะว่าวันละขวดน่าจะดีกว่า เอาเลยเป็นไงสุกกันไหม อร่อยมาก อืมมีอีก จะเกริ่นเข้าเรื่องพ่อยังไงดีวะ ตอนนี้เลยดีไหม ยังมีอีกนะ สกิลในการเข้าสังคมต่ำด้วยแห ไม่ ละ ดีอ่ะ เร็วเกินไป เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามาหาผลประโยชน์จากเขารออีกสักแป๊บดีกว่า พ่อคะ หืม พ่อกวิเขาเป็นโรคหัวใจอยู่ด้วยนะคะ เห็นว่าอาการหนักด้วยอะค่ะ อ๋อเหรอ แล้วก็ต้องรอคิวรักษาที่โรงพยาบาลรัฐ ไม่รู้จะได้รักษาเมื่อไหร่อะค่ะ อ๋อ ยังไง พ่อช่วยรับพ่อกวีเป็นคนไข้ได้ไหมคะ กวีพ่อเราอะเก่งมากๆเลยนะ ยังไงพ่อเราต้องหาทางช่วยได้แน่ แพรไปได้ยินจากไหนมา ลูก มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะลูก ๆขนาดนั้นเลยค่ะพ่อ พ่อเก่งขนาดเนี้ย แพรมั่นใจว่าถ้าพ่อช่วยนะ ยังไงพ่อกวีก็ต้องปลอดภัยแน่นอน นะ พ่อช่วยหน่อยนะคะ นะคะ ช่วยหน่อยนะ นะคะ นะพ่อนะ ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ หมอคนใหม่ก็บอกว่าพ่อกลัวจะต้องผ่าตัดอะกว่าจะได้คิวก็นู่นน่ะกลางปีหน้า มาพูดให้อะ มันเลยเหมือนกับ เตรียมกับแพร พี่แสง มาให้แพรมากดดัน ตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย รู้สึกไม่ดีอะ กลัว เนาะ อยู่ร้านกาแฟแม็ก มึงไปอยู่ได้ไงล่ะไอ้แม็กวะ ทำไมวะ มีอะไร มึงรอกูอยู่ตรงนั้นเลย เดี๋ยวกูจะไปหามึงเดี๋ยวนี้แหละ กวีเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วทำไมกวีมายืนอยู่ตรงนี้อ่ะ ไหนบอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำไง แพ้โทษทีอ่ะ พอดีเราเพิ่งรู้ตัวว่าเรามีธุระด่วนนะเราต้องไปก่อนนะขอโทษจริงนะแพ้ พังเลย ผู้หญิงเขาพูดช่วยเหลือ แล้วอยู่ดีก็อยู่ก็หายไปแบบนี้ พังจ้ะ เดี๋ยวมาก็รู้เองอะ ปีสาย
ทำไมมึงต้องบอกแผนเรื่องพ่อกูด้วยวะ กูแค่อยากจะช่วยมึง มึงรีบหาทางรักษาพ่อไม่ใช่เหรอ ถ้าต้องรอให้มึงกล้าบอกแผนเรื่องเนี้ย ป่านนั้นน่ะแม่งก็ไม่ทันแล้ว แต่กูควรพูดด้วยปากกูเอง พวกมึงจะเข้าไปคุยกันข้างในทำไมวะ อยู่ตรงนี้กูก็ได้ยินปะ มึงนี่แม่ง มันทำให้เห็นว่าเคยมีความแบบการเข้าสังคมที่ต่ำเนาะคือการที่วิ่งออกมาแบบนั้นแล้วมาหาแค่ปีแสงเนี่ยมันควรจะไปเคลียร์ทีหลังนะสกิลการเข้าสังคมต่ำแพรช็อกไปแล้วแม่กำลังจะขึ้นเครื่องกลับจากฮ่องกงนะ แต่อาจจะต้องบินไปภูเก็ตต่อ ไว้เจอกันวันอาทิตย์นะลูก คนเก่งนะจ๊ะคนอื่นแต่ไม่เคยมีเวลาให้ครอบครัวปีแสงใช่ปะก็ดิไอปีแสงนั่นแหละ เอาเรื่องพ่อกูไปบอกกับแพรไม่เข้าใจแม่งเลย กูหมายถึงคนที่ชอบมึงอะปีแสงใช่ปะร้านเหล้าที่กูรู้จักอะก็มีแต่ที่นี่แหละมึงโอเคใช่ไหมล่ะ มีเหล้าให้แดกก็ดีแล้วทำไมเดี๋ยวนี้มึงกินเหล้าบ่อยขึ้นวะ มึงรู้ตัวปะเนี่ย มึงนี่นะ กูถามมึงจริงเหรอทำไมวะ ทำไมมึงต้องทำตัวมีปัญหาตลอดเลยวะเวลาคนอื่นเขาหวังดีกับมึงเนี่ย ฮะ มึงรู้ปะกูโคตรสงสารปีแสงมาเลยนะเว้ย มันทำเพื่อมึงขนาดนี้เนี่ย แต่มึงเสือกไปมีอีโก้อะไรกับมันก็ไม่รู้ มึงเป็นไรวะ มันไม่ใช่อีโก้เว้ย แต่กูไม่รู้มันจะตามคำดีกับกูแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนอะในเมื่อเรื่องระหว่างกูกับมันก็ไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วอะแล้วถ้ามันยังตามทำดีกับกูอยู่แบบเนี้ยแล้วปลายทางมันจะไปจบที่ตรงไหนวะ ก็เข้าใจนะเหมือนกับไปแอบชอบคนที่ไม่ได้ชอบเราให้ทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่ชอบ กูถามมึงหน่อยดิ ตอนเนี้ยมึงรู้สึกไงกับมันกันแน่วะ แล้วทำไมมึงถามกูแบบนี้วะ แล้วทำไมมึงต้องมีปฏิกิริยาแบบนี้ด้วยอ่ะถ้ามึงจะโกรธกูนะ มึงก็โกรธไปเลย แต่กูบอกเลยนะ กูจะไม่ขอโทษ กูทำในสิ่งที่กูควรจะทำ และกูก็แค่อยากจะช่วยมึง แต่มึงจะคิดยังไงกับมันอะ
สุดท้าย กูคงต้องยอมรับแหละ กูขอโทษ กูขอโทษมึงจริงๆว่ะ แล้วกูก็อยากขอบคุณมึงด้วย เพราะสิ่งที่มึงทำให้กูอ่ะ มันโคตรมีความหมายกับกูเลยจริงๆเว้ย มึงเมาใช่ปะ กูไม่ได้เมา กูเมาก็ได้ไปดื่มกับไอ้แม็กมา แต่ที่กูมาพูดกับมึงอ่ะ กูไม่ได้พูดเพราะกูเมานะเว้ย กูอยากขอโทษมึงจริงๆอ่ะ กูมันแย่เองอ่ะ กูโกรธตัวเอง กูแค่อยากแก้ไขทุกอย่างให้มันดีขึ้นน่ะ แต่กูก็ทำไม่ได้ ทุกอย่างแม่งพังหมดแถมยังต้องให้คนอื่นมาคอยช่วยเหลือกูอีกอ่ะ กูไม่ข่วยวะขนาดเรื่องความเป็นความตายของพ่อกูอ่ะ กูไม่ยังทำอะไรไม่ได้ด้วยตัวเองเลยวะ แล้วมึงคิดว่ามึงจะทำอะไรได้วะ มึงไม่ใช่หมอ แล้วไอ้การขอความช่วยเหลือจากคนอื่นน่ะ มันเป็นเรื่องของความห่วยตั้งแต่เมื่อไหร่วะ แต่พักหลังมาเนี้ย มึงช่วยกูหลายอย่างมากเลยจริงๆว่ะ มันหลายอย่างมากจนกูไม่รู้กูจะเอาปัญญาที่ไหนมาตอบแทนมึงอ่ะ ถ้ามึงจะคิดได้แค่นั้นนะ มึงสบายใจได้เลย กูไม่ได้ต้องการให้มึงมาตอบแทน ปีแสง ยังไง เอายังไง กูมีเรื่องจะบอกมึง กูหนักหัวว่ะ เฮ้ย หลุดแทบตาย ก็จะบอกชอบเร็วอะไรขนาดนั้นไม่ได้ปะต้องหนักหัวแหละ ตัวเล็กมากเลยอ่ะตัวมุตมีมากเลยอ่ะนี่ก็มานั่งเสียใจอยู่คนเดียวเชียว อ้าวน็อต ฟิลไหนเนี่ยมานั่งคนเดียว ปกติอะเราไม่เคยเห็นแพรนั่งที่ร้านนี้เลยนะ ก็เราเห็นเพื่อนๆชอบมากันอะก็เลยลองมาเผื่อจะเจอใครบ้าง แต่ก็ไม่เจอใครเลย ก็เจอเราไง สงสัยโดนน็อตแล้วแหละ ไม่ได้ เ
มึงเพิ่งนอน เปลี่ยนชุดก่อน เสร็จแล้ว ดูแลดีมาก เปลี่ยนเกง ก็ได้ เดี๋ยววิใส่เกงเร็ว เสร็จแล้ว เสื้อด้วยมึงเฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมมึงถึงต้องทำดีกับกูขนาดนี้ด้วยอ่ะ กูบอกมึงแล้วไงว่ากูชอบมึง ชอบเหรอ แล้วทำไมอ่ะ ทำไมถึงชอบคนอย่างกูอ่ะ คนอย่างกูไม่เห็นมีอะไรดีสักอย่างเลยอ่ะ คนดีขนาดมึงอ่ะ จะไปชอบใครก็ได้อีกตั้งเยอะอะกูทั้งกากทั้งจน แถมยังนิสัยไม่ดีอีกอ่ะ ไม่เห็นจะมีอะไรเหมาะสมกับมึงสักอย่างเลยนะ เขาไม่ได้เลือกคนด้วยความเหมาะสมไง ก็มึงน่ารักไง เขาเลือกคนด้วยความน่ารัก เหตุผลนะ เขาไม่ได้เลือกเพราะความเหมาะสม ลูกไม่ได้เมาใช่ไหมลูก จบไปต่อไม่ได้แล้วฉันว่า ได้อีกเหรอ จะใส่ทำไมเนี่ยเสื้อเนี่ยเมื่อกี้ฉันว่าหลับ เอาดีๆไหมเอาดีๆไหมฉันว่าแหละหลับกรนใช่ อย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา สงบอารมณ์เอามาสงบอารมณ์
บอกจะบินไปภูเก็ตตอนเช้าไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนแผนไงจ๊ะ มากอดแม่ โตแล้วกอดย่ากอดเย็นมาเร็ว แม่ก็น่ารักนั่นแหละแต่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้ ดีใจที่แม่มานะสิ ในคืนเดียวกันเจอทั้งพ่อแพรแล้วก็เจอทั้งแม่ ปีแสงอะวันเจอครอบครัวแหละ Family Day ไม่เอาแล้วแม่ แหมดื่มกับเพื่อนกับฝูง กับคนอื่นน่ะ ก็ดื่มได้ที่ดื่มกับแม่อิดออด ลูกน้องแม่บอกว่า ไปเจอลูกที่สถานที่เที่ยวที่ปกติลูกไม่ไป ลูกก็รู้ใช่ไหมว่าลูกน้องแม่ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนกลุ่มนั้นน่ะ เราเคยตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอ ว่าถ้าแกจะตัดสินใจอะไรอะแม่เนี่ย ต้องเป็นคนแรก ที่รู้ ที่แกจะคุยด้วย เฮ้ย แม่ดี แม่ไอ้มุกถ่วงเวลาที่แม่เคยใช้อะมันอาจจะได้ผลตอนผมอายุ15นะแต่ตอนนี้ผมอายุ20แล้วแม่ ผมโตมากพอแล้วผมก็มั่นใจว่าผมเป็นอะไร แม่จะรับไม่ได้อะเรื่องของแม่ คนอย่างแม่เนี่ยนะ จะรับเรื่องพวกนี้ไม่ได้ คนเราเนี่ยนะ จะมีรสนิยมยังไงอ่ะ ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่การที่บอกว่าตัวเองเป็นอะไรเนี่ย ก็อีกเรื่องหนึ่ง ไอ้อันหลังเนี่ยแหละ ที่เป็นการกำหนดชีวิตของแกว่าอะไรแกทำได้ อะไรทำไม่ได้ แกบอกว่าแกมั่นใจ แกคิดเรื่องพวกนี้หรือยัง แม่เป็นคนผู้ใหญ่นะที่มีเข้าใจโลกอะแล้วคุยแบบผู้ใหญ่ สรุปแพนยังไงถึงมาที่นี่เนี่ย ทำไมอ่ะ เราจะมีโมเมนต์อยากดื่มอยากนั่งฟังเพลงบ้างไม่ได้หรอ ได้ดิ คือเราแค่คิดว่าแพนน่าจะชอบบาร์สวยๆ ดีๆ ไม่น่าจะชอบร้านแบบเนี้ยแล้วแพนอยากลองไปร้านที่ดีกว่านี้ป่ะ เดี๋ยวเราพาไป ฉันว่า หมายถึงวันอื่นใช่เพราะเดี๋ยวเราคงกลับแล้วอ่ะ ว่าแต่ไอ้กูวิไปไหนอ่ะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยแพรกับกวิคบกันอยู่เหรอ เฮ้ย คือเราไม่ได้จะละล่าละลวงนะ แต่ เปล่า เรากับกวีเป็นเพื่อนกันอ่ะ นี่ทุกคนคิดว่าเรากับกวีเป็นแฟนกันเหรอ เฮ้ย ไม่ทุกคนหรอก บางคนก็ไม่เชื่อ เราก็ไม่เชื่อ คำว่าไม่เชื่อยิ่งเป็นตอกย้ำนะรู้สึกว่าไม่ได้เป็นแฟนกันจริงๆ จริงๆลึกๆอาจจะคิดว่าเป็นแฟนกัน แพรคิดว่าไอ้กวิเป็นผู้ชายจริงเหรอ หมายความว่าไงอ่ะ ก็ไอ้กวิมันก็เป็นคนที่น่ารักดีนะ ก็ไม่แปลกอะที่ผู้หญิงบางคนจะชอบมัน แต่เราว่ายังไงมันก็ไม่ใช่ผู้ชายว่ะ เราเป็นผู้ชายนี้ต้องเป็นแบบไหนอ่ะเป็นแบบเธออ่ะ เธอเอาอะไรไปตัดสินเขาก่อนว่าไม่ใช่ผู้ชาย อ่ะ เอางี้ก็ได้เอางี้ดีกว่า
ไม่นอนบนเตียง ปี ด้ แส วย ง อะ กูมีอะไรอยากจะบอก ความจริงแล้วอ่ะ กูมาจากอนาคตนะ ลูกแก้วดนตรีที่อยู่ในห้องกูอะนั่นแหละ ที่พากูย้อนเวลากลับมา ความลับแตกเหรอ ปีแสงเป็นคนฉลาดแต่เขาต้องเก็บไปครึ่งหนึ่งเขาจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอยู่ ปีแสง ตื่นแล้วเหรอกาแฟปะ มึง คือ ทำตัวนิ่งแม่ เมื่อคืนกูเมามากอ่ะ แล้วคือกู รู้ คือกูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะ แต่ว่าไอ้ที่มึงกับกูจูบกันอ่ะ คือมันเป็นคนความฝันวะ สวัสดีจ้า ชื่อกวิเหรอ ชื่อแปลกดีนะ กวิเป็นเพื่อนคณะเดียวกับปีแสงเหรอ ใช่ครับ แล้วเมื่อคืนไปเที่ยวกันมาเหรอจ๊ะ อ๋อ เปล่าครับ ผมไปดื่มกับเพื่อนมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาหาปีแสงทีหลังครับ ปีแสงไม่เคยพาใครมาที่นี่เลยนะ มันเป็นความผิดของผมเองอะครับ ผมดื่มมากไปหน่อยครับ ก็เลยเมา กินเถอะเดี๋ยวไปส่งห้อง กวิสรุปมึงจะเอาไงเรื่องพ่ออะหรือว่ามึงจะหาหมอคนใหม่ ไม่วะไม่มีเวลาแล้วอ่ะ อีกแค่ไม่กี่วัน อาการของพ่อกูก็จะหนักขึ้นอยู่ดีอ่ะ ก็รีบจัดการแล้วกัน ถ้ามีอะไรให้กูช่วย ก็บอก เดี๋ยวพี่แสง คือ กูอยากคุยกับมึงเรื่องเมื่อคืนน่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ มึงรีบจัดการเรื่องพ่อของมึงก่อนเถอะ อย่าเพิ่งว้าวุ่นเรื่องอื่นตอนนี้เลย เชื่อกู จูบแรกใน มึ ชี ง วิ รี ต บจัดการเรื่องพ่อ ไม่เคย ก่อน จูบใครมาก่อน อ เล ย่าย เพิ่งว้าวุ่นเรื่องอื่นตอนนี้เลย ปีใหม่เป็นโปรแกรมไปเที่ยวไหนกันบ้างเนี่ยครับเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่กับเที่ยวให้สนุกแล้วกันโอเคไปนะ อ่ะตัววิ
สวัสดีครับคุณลุง สวัสดี คุณลุงครับ เรื่องที่เกิดขึ้น ผมขอโทษคุณลุงจริงนะครับ คือผมรู้ตัวว่าผมทำตัวไม่เหมาะสมอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องกังวลอะไรนะ แพรเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ บางทีก็จะกิจการไปหน่อย แต่ว่าผมอยากขอความช่วยเหลือจากคุณลุงจริงๆนะครับ ชีวิตนี้ผมมีพ่อคนเดียวอะครับ แล้วผมก็ไม่อยากเสียเขาไปด้วยอะครับ ผมสัญญาครับ ว่าผมจะยอมทำทุกอย่างเพื่อตอบแทนคุณลุงอย่างแน่นอนครับ ตรงนี้แต่ว่า ผ เรื่อง มรู้ ว่าสิ่งที่ผมกำลังขอคุณลุงมันไม่เหมาะสม ผมขอโทษครับคุณลุง แต่จะให้ผมอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรแล้วปล่อยให้พ่อผมตาย ผมก็ยอมไม่ได้เหมือนกันครับคุณลุง คุณลุงครับ ได้โปรดรับคุณพ่อผมเป็นคนไข้ของคุณลุงทีนะครับ ก็ได้มาพูดด้วยตัวเอง งั้นเอาหนีป่ะ ฉันทำโน้ตเอาไว้เดี๋ยวเอามาให้ แพรเราขอคุยกับแพรแป๊บนึงได้ไหม แพรเราขอโทษแพรจริงๆนะ เราไม่ได้ตั้งใจทำให้แพรโกรธเลยอะ เราไม่ได้โกรธกับวิหรอก ตอนที่กวีเครียดเรื่องพ่อเราไม่ยอมบอกเราอะจริงๆเราก็น้อยใจนะ แต่เราก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่พูดยาก แล้วกวีก็อาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ พ่อเราตกลงรับพ่อกวีเป็นคนไข้แล้วนะ กวีพร้อมเมื่อไหร่อ่ะพาพ่อไปได้เลย แล้วต่อไปเนี้ยกวีมีอะไรห้ามปิดบังเราอีกนะ กวีช่วยเหลือเรามาเยอะแล้วอ่ะ เราอยากช่วยกวีบ้าง พ่อ พรุ่งนี้พ่อขึ้นมากรุงเทพเลยได้ไหม ผมหาหมอคนใหม่พ่อได้แล้วนะ โอ้ย จะไปทำไมแล้วเดี๋ยวต้นปีเนี่ยหมอเขานัดพ่อแล้ว แล้วมาย้ายโรงพยาบาลตอนนี้เนี่ยยุ่งตายเลย พ่อ มารักษาที่เนี่ยมันไม่ต้องรอคิวนาน ถ้าหมอบอกว่าต้องผ่าก็ผ่าได้เลยนะ นี่ พูดอย่างกับพ่อจะตายวันตายพรุ่งนั่นแหละฮะ พ่อก็รู้ดีว่าอาการพ่อตอนนี้มันหนักขนาดไหนอ่ะ พ่อรู้ไหมถ้าพ่อไม่รีบรักษา อีกไม่กี่วันพ่อจะตายนะ ดูปากมึงสิ ฮะ นี่แช่งเหรอ ผมไม่ได้แช่งพ่อ พ่อรู้ไหม พ่อเป็นแรงผลักดันเดียวในชีวิตผมเลยนะ ที่ทำให้ผมอยากทำให้ชีวิตตัวเองมันดีขึ้นน่ะ แต่พอไม่มีพ่ออยู่อะผมก็ไม่รู้ผมจะทำให้ชีวิตตัวเองมันดีขึ้นไปทำไมอ่ะ สุดท้ายพ่อก็ไม่อยู่เห็นอยู่ดีอ่ะ แต่พ่อไม่ได้ทำประกันไว้อะแล้วถ้าเกิดไปโรงพยาบาลแบบนั้นต้องใช้เงินเยอะ อย่างต่ำๆมันก็หลายแสนน่ะ แต่พ่อยังมีเงินเก็บอยู่ไม่ใช่เหรอ ผมรู้นะพ่อ พ่อฝากเงินไม่ได้บัญชีเงินฝากประจำอ่ะ ไอ้เงินก้อนนั้นน่ะพ่อเก็บไว้เป็นมรดกไว้ให้แกนะ แล้วยังไงก็ไม่พอหรอก ผมคุยกับเขาแล้วพ่อ เรามีเท่าไหร่เราจ่ายไปก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวผมทำงานมาใช้ที่หลังเอง ไม่ต้องหรอก
พ่อไม่อยากเป็นภาระให้แกนะ แค่นี้แกก็ลำบากกว่าเด็กคนอื่นๆเยอะแล้วล่ะ อย่ามาเป็นหนี้สินเพราะเรื่องชีวิตของพ่อเลย พ่อผมขอบคุณนะพ่อ ที่พ่อหวังดีกับผมมาตลอดนะ แต่ผมขอได้ไหมพ่อ ผมขอครั้งนี้ครั้งเดียว พ่อไม่ต้องทำเพื่อผมก็ได้ แต่พ่อทำเพื่อตัวเองบ้างเถอะนะ ผมอยากอยู่กับพ่อไปนานๆน่ะ ให้ผมได้มีโอกาสตอบแทนพ่อบ้างเถอะนะ นะพ่อ พ่อจะมาพรุ่งนี้อ่ะ ก็ดีแล้ว ทีนี้มึงก็คงสบายใจขึ้นนะ ปีแสง คือกูอยากจะคุยกับมึงเรื่องเมื่อคืนน่ะ ตัวเล็กมาก เอาแต่อย่างเงี้ยโอ้ โอ้เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย นี่มึงอยู่ในที่แบบนี้จริงเหรอวะเนี่ย มึงจะยืมเสื้อตัวไหนมึงก็มาดู แต่กูว่าตัวนี้เหมาะดีนะ เหมาะใส่ไปกินข้าวกับผู้ใหญ่ดี นี่มึงจะมายืมเสื้อกูหรือมึงจะมาดูลู่ทางขโมยของในห้องกูฮะ เฮ้ย มึงนี่นายฉาเนาะ เปลี่ยนใจไหมล่ะ เปลี่ยนใจเรื่อง รับรักกูดิ เดี๋ยวกูพามาอยู่ด้วยเลย แต่กูยังชอบแพรไหมอยู่นะ กูรู้ แต่กูจะรอ กูรอเก่งนะเว้ย โอ้ยชักไม่แน่ใจแล้วว่าการแก้ไขอดีตรอบเนี้ยผมจะพาตัวเองไปได้ถึงจุดไหนวะเนี่ย เพราะกูก็แค่อยากจะเป็นความสบายใจในชีวิตมึง มันไกลกว่าที่ผมคิดไว้มากแล้วอะ ปีแสง อยู่เป็นเพื่อนกูก่อนดิ ยังไงก็อย่าเพิ่งหนีผมไปไหนนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ ตายอยากจะรู้แล้วว่าถ้าตอนย้อนเวลากับอนาคตมันจะเป็นยังไงเพราะคิดว่าเขาคงไม่เล่าเรื่องปัจจุบันไปจนถึงเล่าเรื่องอดีตไปจนถึงอนาคตหรอกเพราะเดี๋ยวพอความรักมันเริ่มก่อตัวเขาคงจะบิดเวลาแล้วไปดูอนาคตแหละว่าตัวเองเป็นยังไงต่อไปนะและอาจจะเป็นการบิดรอบสุดท้ายหรือเป็นการบิดที่ไปเจออนาคตที่อาจจะไม่ได้สมหวังหรือไม่ได้เป็นไปตามที่คิดอะไรบางอย่างและอาจจะเป็นการย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อแก้ไขอะไรบางอย่างครั้งสุดท้ายก่อนจะกลับไปใหม่ก็ได้นะครับผมคิดว่าคงมีเวลากลับอีกไม่กี่ครั้งหรอก 2-3 ครั้งประมาณนี้แหละที่จะมีโอกาสกลับไปได้ทีนี้ต้องบอกว่า EP นี้โอเคนะชอบเหมือนกันนะครับผมแต่ตอนจบผมตัดห้วนไปซะหน่อยนึงคือรู้สึกน่าจะอีกนิดนึงมันรีบตัดไปซะก่อนทีนี้เรื่องราวจริงๆมันมีท็อปปิกมีประเด็นอยู่เรื่องมันสอดแทรกอะไรไว้เยอะพอสมควรเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกวีเองนะครับบทกวีเองปีแสงนะครับผมเรื่องของแพรใหม่นะครับผมน็อตด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปทีละคนเลยแล้วกันเอาง่ายๆก่อนเอาน็อตก่อนนะผมจริงๆน็อตเป็นคนที่ค่อนข้างจะเขาชอบแพรใหม่แหละแต่เขาเป็นฟีลลิ่งของการที่เขาไม่ยอมรับความรู้สึกตัวเองแล้วเขารู้สึกว่าตัวเองมันมีปมด้อยเล็กอยู่ในใจเขาตั้งแต่ EP ก่อนแล้วที่เราเห็นนะฮะคือเขาไม่มั่นใจตัวเองจริงเป็นคนมั่นใจตัวเองต่ำด้วยซ้ำแต่เขากลับใช้วิธีการเหมือนกับว่าทำตัวกลางทำตัวเป็นหัวโจกเพื่อกลบความอ่อนแอในตัวเอง
กลบความไม่มั่นใจในตัวเองนะฮะแต่พอจริงๆแล้วเนี่ยลึกๆอ่ะเขาเป็นคนอ่อนแอคนหนึ่งเขาเป็นคนที่มีความนุ่มนวลมีความละมุนอยู่มีความอะไรบางอย่างอยู่ที่รู้สึกจริงๆนะฉันอยากจะรักคนคนหนึ่งได้แต่รู้สึกตัวเองไม่ดีพอและโชว์ความดีหรือโชว์ความยิ่งใหญ่ผ่านการที่ฉันเป็นคนเก่งคนแบบคนกลางคนหัวโจกเนี่ยซึ่งมันเป็นวิธีการที่ผู้หญิงคนอื่นเขาไม่ได้ชอบหรอกยิ่งเป็นผู้หญิงดีๆอย่างแพรใหม่เขาไม่ได้ชอบลุคแบบนี้ของเธอเลยเธอไม่ต้องทำตัวคูลเลยเพราะฉันไม่ได้ชอบเธอแบบนี้นะฮะแต่จริงๆถ้าเขาเผยความน่ารักของเขาเผยความเป็นตัวเขาออกมาแพรใหม่อาจจะชอบเขาก็ได้ซึ่งตรงนี้เราจะเริ่มเห็นความน่ารักของเขาใน EP นี้ที่มันค่อยๆเผยออกมาในมุมที่เขาอ่อนแอนะครับผมซึ่งแพรใหม่ก็มีสะกิดอารมณ์เหมือนกันนะว่าเอ๊ะทำไมคนนี้เขาเปลี่ยนไปคนนี้มันมีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมแต่ด้วยความที่แพรใหม่ยังจมอยู่กับเรื่องของบทกวีอยู่ทำให้เขายังไม่สนใจน็อตขนาดนั้นนะแต่เขาจะมีแค่มันอารมณ์ว่าชายตามองแต่จริงๆแล้วยังไม่ได้มองขนาดนั้นเพราะลึกๆยังมองกวีอยู่แต่ทีนี้แหละสิ่งที่น็อตพูดมันก็กระตุ้นความคิดของแพรใหม่เหมือนกันคือหนึ่งคือบทกวีชอบเธอจริงหรือเปล่าบทกวีเป็นเกย์หรือเปล่าบทกวีเป็นแบบเป็นเขาชอบผู้หญิงจริงๆหรออะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแพรใหม่ไม่ชอบประโยคแบบนี้นะเพราะถือว่าคุณน่ะนิสัยไม่ดีนะนิสัยคุณนิสัยที่ฉันไม่ชอบคุณมาอีกแล้วนะก็คือคุณน่ะชอบจัดคนอื่นคุณไปสเตอริโอไทป์คนอื่นนะคุณเอาอะไรไปตัดสินคนอื่นว่าเขาเป็นหรือไม่เป็นซึ่งเนี่ยแพรใหม่ไม่ชอบเพราะแพรใหม่ไม่ชอบกายที่มาเหยียดกันอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบอยู่แล้วแต่มันก็เป็นการสะกิดต่อมในใจเขานิดนึงนะว่าเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วตกลงอ่ะเขาชอบเราจริงหรือเปล่าอีกต่อมนึงที่เราสะกิดคือคนอื่นมองว่าไม่ได้เป็นแฟนกันนะคนอื่นก็มองเขาเป็นเพื่อนกันนี่มันมีจังหวะที่น้องอ้ายเขาเล่นเหมือนสะอึกเนาะแบบมันเหมือนกับแบบเขาอะลึกๆอาจจะต้องการให้คนอื่นมองว่าเป็นแฟนกันนะเขาจะมีความสุขกว่าแต่พอคนอื่นมองเป็นเพื่อนกันมันยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าหรือจริงๆแล้วตัวเขาเองกับบทกวีไม่ได้เป็นคู่กันไม่ได้เหมาะสมกันมันเป็นการสองข้อที่ตอกย้ำลงไปในใจของแพรใหม่นะในความสงสัยของแพรใหม่เราเชื่อว่าบทตัวนี้จะถูกขยี้มากขึ้นเมื่อแพรใหม่ไปรู้เรื่องว่าจริงๆแล้วปีแสงชอบบทกวีหรือบทกวีมีความรู้สึกดีให้ปีแสงแพรใหม่จะเปลี่ยนไปทันทีเลยเพราะรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ฉันกังวลอยู่มันถูกขยี้มากขึ้นแล้วมันจะเป็นเรื่องจริงขึ้นมาได้แต่ตอนนี้มันเป็นความกังวลเล็กๆน้อยๆแหละแต่มันก็มีความรู้สึกว่าจริงๆตัวเราก็อาจจะทำผิดกับบทกวีก็ได้ที่เอาเรื่องของเราเนี่ยเรื่องของบทกวีของพ่อบทกวีไปบอกกับพ่อโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเขาก่อนหรือไม่คุยกับเขาก่อนมันเหมือนไปทำอะไรที่เป็นความบอสซี่เป็นความเหมือนกับแบบฉันจัดการให้เองฉันจัดแจงให้เองจนเกินไปซึ่งมันก็เป็นแรงกดดันให้กับบทกวีเหมือนกันว่าฉันไม่โอเคเพราะฉันรู้สึกว่าตัวฉันมันไม่มีค่าพอเลยจนขนาดให้คนอื่นมาช่วยเหลือฉันมันเลยเหมือนเป็นการเหมือนบางครั้งอะครับการหวังดีอะไรสักอย่างนึงหรือการอยากจะช่วยเหลือใครสักอย่างนึงอะถ้าเขาไม่ต้องการรับอะครับผมมันจะเป็นการเหมือนเราไปบีบคั้นเขาหรือเราไปกดดันเขาหรือไปการไปกดเขาให้เขารู้สึกด้อยกว่าเรานะฮะซึ่งมันจะเป็นอารมณ์หรือมวลอารมณ์ที่ไม่ดีมันเหมือนกับเราหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคนที่เขาไม่ต้องการนะครับผมความช่วยเหลือหรือความการให้อะไรสักอย่างนึงกับคนนะครับไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าคนที่จะสมฐานะกันคนที่ด้อยกว่าเราหรือคนที่สูงกว่าเราไม่ว่าเราจะช่วยเหลืออะไรเขาอ่ะมันต้องเป็นความช่วยเหลือที่จริงๆแล้วใจเขาอยากพร้อมที่จะรับสิ่งนั้นหรือใจเขาเต็มใจที่จะรับสิ่งนั้นถ้าเราเป็นการช่วยเหลือที่เขาไม่เต็มใจจะรับอะครับผมมันจะเหมือนกับว่าเขามันทำให้เขาเกลียดเรามากขึ้นด้วยซ้ำเพราะมันเราไปดูถูกเขาหรือเราไปกดอะไรบางอย่างในตัวเขามันเหมือนกับเราให้เงินขอทานที่ขอทานเขาไม่คิดว่าตัวเขาเป็นคนจนนะครับผมมันเหมือนกับไปดูถูกเขาอะมากกว่าการที่รู้สึกว่าเขาไม่ได้แบมือขอทานคุณนะแต่อยู่ดีคุณไปโยนเงินให้เขาอะมันเหมือนเสียศักดิ์ศรีอะไรบางอย่างในตัวเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวอย่างเงี้ยครับผมเกี่ยวเรื่องความรู้สึกข้างในว่าตกลงฉันเป็นอะไรฉันมีค่าแค่ไหนกับคนตรงหน้าสิ่งที่แพรใหม่ทำเลยทำให้รู้สึกว่าตัวของบทกวีไม่มีค่าถามว่าแพรใหม่ผิดไหมแพรใหม่ก็ผิดมันเป็นความหวังดีที่มันไม่ได้ถูกการไถ่ถามก่อนนะฮะตรงนี้มันเลยรู้สึกว่าทำให้เกิดการทะเลาะกันซึ่งแพรใหม่ก็เข้าใจในประเด็นนั้นและก็พร้อมที่จะปรับตัวเข้าหาบทกวีเพราะเขารู้สึกว่าบทกวีก็ช่วยเหลือเขาเยอะพอสมควรมันก็เป็นหน้าที่เขานั่นแหละที่จะช่วยเหลือบทกวีบ้างก็ถือว่าแจ็คพอตไปบทกวีก็ได้ความช่วยเหลือไปแล้วก็สามารถพาพ่อมารักษากับพ่อของแพรใหม่ได้แต่คืนที่คุณได้เจอพ่อของแพรใหม่ก็เป็นคืนเดียวกับที่คุณได้เจอแม่ของปีแสงเหมือนกันนะครับผมเรื่องนั้นมันก็ดูชวนหัวเนาะเจอพ่อตอนเย็นหัวค่ำตอนกลางคืนตกดึกมาตอนเช้าเจอแม่ของปีแสงทีนี้เราพูดเรื่องของบทกวีบ้างเราจบน็อตกับของตัวแพรใหม่ไปแล้วบทกวีเนี่ยตัวเขามีความซับซ้อนในอารมณ์ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะเพราะว่าเขามีแรงขับเคลื่อนจากหลายๆอย่างเดิมเนี่ยแรงขับเคลื่อนในชีวิตเขามาจากคุณพ่อเมื่อพ่อเขาเสียไปเหมือนที่เราเคยบอกไปแล้วว่าเขาก็หมดแรงขับเคลื่อนในชีวิตเนาะไม่มีกำลังใจที่จะ move on ต่อไปทุกอย่างทำไปเหมือนกับไร้ชีวิตเราไม่รู้เราทำวันนี้ไปเพื่อใครเราเคยคิดสิ่งนี้เหมือนกันเพราะเราเราอาจจะเป็นโสดก็ได้เนาะเราเป็นคนเราไม่รู้จะมีแฟนหรือเปล่าอย่างพี่แฮมเนี่ยก็คิดเหมือนกันว่า
แรงขับเคลื่อนของเราในชีวิตอะมันคือพ่อกับแม่ของเราทำทุกอย่างเพื่อให้พ่อกับแม่เราอยู่สุขสบายพ่อกับแม่เรามีชีวิตที่ดีขึ้นเราเป็นกำลังหลักของบ้านดูแลซัพพอร์ตพ่อกับแม่เราอย่างเงี้ยซึ่งเราก็มีความคิดเหมือนถ้าวันหนึ่งที่พ่อกับแม่เราไม่อยู่แล้วอะเราจะทำทุกอย่างนี้ไปเพื่อใครเราอยากจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อไปหรอในเมื่อเราไม่มีคนต้องดูแลไม่มีลูกที่ต้องดูแลไม่มีคนรักที่ต้องดูแลถึงวันนั้นเราอยู่คนเดียวเราอยากจะมีชีวิตไปเพื่อใครนี่เป็นคำตอบนี่เป็นคำถามเหมือนกันที่เคยถามในใจมาตลอดเราจะอยู่ไปเพื่อใครนะน้องสาวเราหรอน้องสาวเราก็อาจจะไม่มีลูกก็ได้เราจะอยู่ไปเพื่อน้องสาวหรอมันไม่ใช่ไงสุดท้ายมันได้คำตอบหนึ่งพี่ได้คำตอบหนึ่งมาคืออะไรไหมบางครั้งครับผมเราไม่ต้องการแรงขับเราอย่าเอาแรงขับเคลื่อนของเราไปอยู่กับที่พ่อแม่เราต้องมีแรงขับเคลื่อนของด้วยตัวเราเองว่าตัวเราเองต้องการอะไรตัวเราต้องการจะเป็นอะไรตัวเราต้องการจะทำอะไรตัวเรามีความฝันว่าอะไรถ้าเราเอาความฝันของเราไปอยู่ติดกับพ่อแม่สิ่งนั้นจะทำให้เราอยู่ผูกติดกับใครบางคนและเมื่อใครบางคนมันจากไปแล้วต้องอย่าลืมว่าชีวิตคนเรามันมีการที่เจอกันและพัดพรากนะครับผมเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาชีวิตของเราไปผูกไว้กับใครไม่ว่าจะเป็นแฟนคนรักหรือพ่อแม่วันหนึ่งที่เขาจากไปแล้วเราจะมีแพชชั่นให้กับตัวเองต่อไปได้อย่างไรคนเราต้องมีแพชชั่นกับตัวเองก่อนเราต้องรักตัวเองก่อนมีความสุขกับตัวเองก่อนตัวเราต้องมีแพชชั่นเติมเต็มความฝันของเราก่อนที่เราจะเอาความสุขนั้นเผื่อแผ่ให้คนที่เรารักนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถที่จะมีความสุขได้เลยถ้าเราไม่มีความสุขได้ด้วยตัวเองก่อนนะฮะนั่นแหละมันเป็นคำตอบให้พี่เข้าใจว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราควรทำคือเราต้องทำตามความฝันของเราและความฝันของเราเนี่ยแหละมันจะสร้างผลตอบแทนให้กับเรากลับมาแล้วผลตอบแทนนั้นแหละกลับมาดูแลพ่อแม่เราในวันที่พ่อแม่เราไม่อยู่แล้วมันก็จะมีแรงไฟที่เป็นแพชชั่นของเราอยู่มีเป้าหมายในชีวิตของเราอยู่เป้าหมายที่ทำเพื่อตัวเราเองอยู่แล้วเราก็จะเดินหน้าต่อไปด้วยเป้าหมายของเราโดยที่พ่อแม่ไม่อยู่แล้วแต่เราก็สามารถจะเดินหน้าต่อไปได้ทีนี้เป้าหมายของเราคืออะไรนั่นแหละแล้วแต่บุคคลแล้วว่าคืออะไรนะอย่างเราก็มีการตั้งเหมือนกันพี่แฮมก็ตั้งเลยว่าถ้าพ่อแม่อยู่แล้วเราก็จะทำความดีเราจะหาเงินเนาะนอกจากเลี้ยงตัวเองให้มีความสุขแล้วเราก็จะอยู่ไปจนกว่าเราจะรู้สึกว่าชีวิตเราได้เห็นความสุขได้ครบถ้วนแล้วในทุกๆรูปแบบที่เราอยากจะเห็นหรือเงินของเราที่เราหามาได้มันได้ส่งต่อออกไปให้กับคนให้กับสังคมได้ทำความดีอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกว่าเราได้มองความดีนั้นอย่างสุขใจและได้มองความที่ทุกคนได้รับความช่วยเหลือจากเราอย่างสุขใจนั่นแหละคือความสุขแล้ววันไหนที่เราสุขมีความสุขหมดแล้วถ้าเรายังไม่ตายอีกหรือว่าสุดท้ายเราไม่มีอะไรแล้วเราอาจจะเดินทางไปฆ่าตัวตายก็ได้ถ้าสมมติถ้าฆ่าตัวตายมันเป็นเรื่องที่ปกติทำได้เนาะมันมีความคิดอะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับรู้สึกว่าแต่อย่างน้อยเรารู้ว่าเราจะอยู่ไปเพราะว่าเรามีเป้าหมายแล้วว่าเงินที่เราหามาทรัพย์สมบัติที่เราหามาชีวิตที่เราหามาต่อไปอนาคตมันคือจะเอาเงินส่วนนั้นไปสร้างความสุขให้คนอื่นต่อไปสร้างความสุขให้กับสังคมต่อไปเราเลยได้มองความสุขนั้นอย่างชื่นชมมีความสุขและปรีดีนี่แหละคือสิ่งที่ตั้งเป้าไว้รู้สึกว่านี่แหละคนเรามันต้องมีแรงขับเคลื่อนอะไรแบบนี้ให้กับตัวเองครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตอนนี้มันเกิดขึ้นคือตัวของกวีเองเนี่ยเขาขับเคลื่อนด้วยความสุขของพ่อเพราะเขาไม่เคยมีใครในชีวิตเลยแล้วอยู่ดีวันเนี้ยบทกวีก็มีปีแสงเข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มมันเหมือนเขาจะได้เริ่มเรียนรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วความสุขเขามีได้หลายรูปแบบนะวันนี้อาจจะขับเคลื่อนด้วยแรงขับจากคุณพ่อขับเคลื่อนด้วยจากแรงแพชชั่นที่พ่อได้ยืนดูความสุขของเราอยากให้พ่ออยู่กับเรานานๆแต่ถ้าชีวิตไม่ได้แบบนั้นล่ะเขาไม่มีโอกาสได้กลับมาแก้ไขนะครับผมแต่ถ้าชีวิตของคุณไม่มีโอกาสได้กลับมาแก้ไขและพ่อคุณก็ยังเสียชีวิตอยู่ดีแล้วคุณจะขับเคลื่อนด้วยอะไรถ้าคุณยังคิดต่อไปไม่ได้ว่าคุณต้องยืนอยู่ต่อไปในชีวิตนี้เพื่ออะไรมันทำให้เขาหมดอะไรตายอยากกลายเป็นแค่คนแปรซับธรรมดาแต่สุดท้ายเราว่าการที่เขากลับมาครั้งเนี่ยเขาได้เรียนรู้ชีวิตมากขึ้นนะว่าถึงให้เขาไม่มีพ่อเป็นแรงขับเคลื่อนเขาต้องมีฝันเป็นของเขาเองเนี่ยแหละเขาจะเริ่มเป็นนักร้องแล้วเขาต้องมีคนที่คอยซัพพอร์ตเขาต้องรู้สึกว่าเขาไม่ต้องอยู่โดดเดี่ยวในโลกใบนี้เขาต้องการความช่วยเหลือของคนอื่นบ้างเขาต้องยอมเปิดใจที่จะรับความช่วยเหลือของคนอื่นๆบ้างในชีวิตมันจะมีคนอื่นๆที่รักเขาอีกในชีวิตถ้าเขากล้าที่จะเปิดตาและมองดูว่าใครรักเขาจะเห็นว่าแพรไหมรักเขาจะเห็นว่าคนที่เขาเคยทำดีด้วยรักเขาจะเห็นว่าปีแสงรักเขาและถ้าเขาเปิดตาแล้วมองเห็นเขาจะรู้ทันทีว่าเขาไม่ได้โดดเดี่ยวในโลกเนี่ยมันจะมีคนอีกหลายๆคนที่อยากให้เขามีชีวิตอยู่มันจะมีหลายคนที่พร้อมจะเติมเต็มความฝันให้กับเขาพร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเขาถ้าเขาพร้อมที่จะอ้าแขนเปิดรับคนเหล่านั้นเข้ามานี่แหละมันทำให้รู้สึกว่าตัวของบทกวีบทมันดีมากตรงที่ว่ามันเป็นการย้อนกลับมาที่ไม่ใช่เป็นการย้อนกลับมาเพื่อแก้ไขนะครับผมแต่มันเป็นการย้อนกลับมาเพื่อได้เรียนรู้สิ่งต่างๆในชีวิตเรียนรู้จากที่จะรักเรียนรู้จากที่จะเข้าใจในความเป็นตัวเองเรียนรู้จากที่จะเติมเต็มความฝันให้กับตัวเองเรียนรู้จากที่จะเดินก้าวเข้าไปในอนาคตในรูปแบบที่มันแตกต่างจากเดิม
มันคือการกลับมาได้เรียนรู้นะครับผมซึ่งทุกคนไม่ได้มีโอกาสแบบนั้นทุกคนไม่ได้มีโอกาสเข้าไปแก้ไขจุดใดจุดหนึ่งของชีวิตทุกคนไม่ได้มีโอกาสเข้าไปแก้จุดที่ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่จากที่ตัวเองไม่เคยเรียนรู้มาทุกคนไม่ได้มีโอกาสแบบนั้นแต่บทกวีมีโอกาสแบบนั้นซึ่งมันสะท้อนมาอย่างสตรองมากๆว่าคนทุกคนไม่ได้มีโอกาสแบบนั้นเพราะฉะนั้นทุกๆวันที่เรามีอยู่ในตอนเนี้ยเราต้องทำตัวเราณขณะนี้ให้มีความสุขที่สุดนะครับผมในทุกๆลมหายใจของเราต้องรู้สึกเสมอว่าวันเนี้ยเวลาเนี้ยมันจะไม่กลับมาอีกแล้วมันจะผ่านแล้วผ่านเลยไปเพราะฉะนั้นน่ะเวลานี้ตอนนี้มันต้องเป็นเวลาที่รู้สึกว่าเราทำในทุกๆเวลาแล้วมันมีความสุขอะครับผมเพราะฉะนั้นมันทำอะไรก็ได้มันอาจจะไม่ใช่ความสุขที่มันเป็นความสุขที่แบบโอ้โหยิ่งใหญ่แต่เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆมันเป็นความหรืออย่างน้อยแค่รู้ว่าเราไม่ทุกข์อะมันก็เป็นสุขแล้วครับผมนี่แหละมันคือสิ่งเล็กๆในชีวิตที่รู้สึกว่าเวลามันบอกเราแล้วเวลามันไม่สามารถจะหวนกลับไปแก้ไขได้อีกแล้วมันต้องงั้นทุกๆเวลามันมีค่าทุกเวลามันมีค่ามันต้องรู้แล้วว่าตัวเราต้องการอะไรเราไม่มีเวลารอเพื่อจะรอใครสักคนหนึ่งให้เขามารักเราไม่มีเวลารอเพื่อจะรอคนอื่นมาชื่นชมเรามันอยู่ที่ว่าเวลาเรานั้นมาทำให้ตัวเองก่อนนะครับผมให้ดีกว่านี้ให้มันเจ๋งกว่านี้ให้มันยิ่งใหญ่กว่านี้มันคือทุกเวลาที่เราเสียไปมันเพื่อตัวเราเองเท่านั้นเลยและเดี๋ยวคนอื่นจะเห็นเองความรักมันจะวิ่งเข้ามาหาเองนั่นคือสิ่งที่มันสอนตัวของบทกวีอยู่อีกอย่างหนึ่งที่มันน่ารักมากๆคือตัวของปีแสงเองอ่ะเขาไม่ได้ชอบอะไรที่บทกวีเลยเพราะคนอย่างปีแสงเขามีทุกอย่างในชีวิตแล้วแม่เขามีทรัพย์สมบัติให้เขาขาดอะไรไหมเขาขาดความรักเขาขาดเวลาเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่มาเติมเต็มความรักในช่วงของที่เขาขาดแม่เขาไปแม่เขาต้องทำงานทำธุรกิจเขารู้ว่าแม่ทำเพื่อเขาแต่เขาก็ต้องการความรักความอบอุ่นเหมือนกันเขาต้องการอ้อมกอดจากใครสักคนหนึ่งเหมือนกันทุกคนมันมีเรื่องที่ต้องขาดนะครับผมถ้าเขาไม่ขาดเงินเขาก็ขาดความสุขถ้าเขาไม่ขาดแก้วแหวนเงินทองบ้านรถเขาก็ขาดสิ่งที่อยู่ในจิตใจเขาทุกคนมันจะมีเรื่องบางอย่างที่มันขาดอยู่แล้วแล้วมันต้องการความเติมเต็มและสิ่งที่ตัวปีแสงต้องการคือใครก็ได้สักคนหนึ่งที่มาเติมเต็มช่องว่างตรงนั้นมายืนเคียงข้างเขามาอยู่ข้างๆเขาในวันที่เขาต้องการใครสักคนหนึ่งมาให้กอดแล้วเขาก็มองหาใครคนนั้นไม่ได้มองหาจากฐานะที่เท่าเทียมกันไม่ได้มองหาจากอะไรต่างๆเขามองหาแค่ใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาเห็นคนนี้แล้วเขามีความสุขเห็นคนนี้แล้วเขาเอ็นดูจังเลยนั่นคือบทกวีเพราะรู้สึกว่าบทกวีต้องการเลยบทกวีแค่น่ารักก็พอแล้วในสายตาเขาอะเห็นทำอะไรก็น่ารักมันมองแล้วมันก็มีความสุขอะเนาะนั่นแหละมันเป็นแบบส่วนเล็กๆน้อยๆที่มันทำให้เขารู้สึกว่ามันได้เติมเต็มความสุขเขามันเลยไม่แปลกเลยที่ตัวของปีแสงจะชอบบทกวีขึ้นมาได้เพราะว่าคนที่เขามีทุกอย่างอะบางทีเขามองในสิ่งที่มันอยู่เกินกว่าวัตถุที่อยู่ภายนอกเข้าไปแล้วอ่ะมันมองไม่ถึงในจิตใจว่าคนเนี่ยมันมีอะไรที่ฉันรู้สึกฉันอินกับเขาช่วยฉันรักเขาฉันอยากจะจีบเขาฉันอยากจะเข้าหาเขาอันนี้เข้าใจดีมากเลยอ่ะบางทีเรารู้สึกว่าบางทีเราวิ่งหาใครสักคนหนึ่งอ่ะเราไม่ต้องให้เขามีบ้านมีรถมีอะไรทุกอย่างนะเราต้องการใครสักคนที่รู้สึกว่ามันจะเดินคู่ไปด้วยความมั่นคงไปจนแก่จนเฒ่าได้เรากำลังมองหาคนแบบนั้นอยู่เพราะฉะนั้นต่างคนต่างมีรูปแบบการมองที่ไม่เหมือนกันส่วนบทกวีเองอ่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะให้ความรักกับตัวของปีแสงนะเพราะลึกๆเขายังมาเพื่อจะรักกับแพรใหม่เนาะแต่จริงๆถามว่าลึกๆเขาชอบปีแสงไหมเขาก็อาจจะรู้สึกดีหรือหวั่นไหวกับปีแสงก็ได้ไม่งั้นไม่จูบหรอกเพราะจูบที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากความหวั่นไหวที่มีอยู่ข้างในเนาะว่าจริงๆแล้วฉันก็อยากจะชดเชยอะไรให้ปีแสงบ้างนะปีแสงส่งความรักให้ฉันมาฉันก็อยากตอบแทนความรักนั้นแต่ฉันก็รู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมที่1คือฉันยังรักของแพรใหม่อยู่2คือฉันไม่เหมาะสมกับตัวของปีแสงเลยปีแสงเอาอะไรมาเหมาะสมกันโอ้โหเขาสูงฉันต่ำคือแบบมันมีความกดตัวเองอยู่และ3คือถ้าฉันน่ะปล่อยให้เขาเข้ามารักฉันขนาดนี้เรื่อยๆโดยที่ฉันไม่ตัดเขาออกไปอ่ะฉันกลัวเหลือเกินว่าวันหนึ่งฉันจะไม่สามารถจะชดเชยสิ่งที่เขาให้ฉันมาได้อย่าลืมนะครับมาคิดกลับไปเรื่องแรกที่บอกแล้วไงว่าบางครั้งเราให้ใครคนใดคนหนึ่งไปเยอะเกินจนเขารู้สึกอึดอัดจนรู้สึกว่าเขาไม่สามารถจะตอบแทนบุญคุณเธอได้มันจะกลายเป็นว่าเขาปฏิเสธแล้วเขาวิ่งหนีไอคนที่ให้ก็โอ้โหกังวลไปสิทำไมเขาวิ่งหนีเพราะอะไรเขาเกลียดฉันหรอเปล่าเลยเพราะอีกคนที่มันรับมันกังวลมันกลัวว่ามันจะชดเชยสิ่งที่เธอให้มาถ้าเขาเป็นคนดีมากพอนะฮะถ้าเป็นคนไม่ดีเขารับอยู่แล้วแหละรับเต็มแต่ถ้าเขาเป็นคนดีมากพอเนี่ยอย่างบทกวีเนี่ยเขารู้สึกอึดอัดกดดันรู้สึกว่าเขาไม่สามารถจะชดเชยสิ่งนั้นได้กลับไปเท่าเทียมกันเวลาคนเรารับอะไรมาเยอะๆแล้วเขาเป็นคนดีมันจะอึดอัดนะครับผมเพราะรู้สึกว่ามันทำยังไงถึงจะแบบกลับไปให้เขาได้เท่ากับที่เขาให้เรา
แม้แต่คนที่ให้เขาจะไม่ได้คาดหวังก็ตามแต่คนที่รับมันก็อึดอัดอยู่ดีอันนี้เป็นอยู่อันนี้เข้าใจเลยบางทีเราไปจีบใครสักคนนึงอยู่นะโหเราให้เต็มที่เลยซึ่งการให้เต็มที่ของเรามันไม่ได้เดือดร้อนเราเลยนะฮะมันไม่ได้เป็นหูรู้สึกว่าเป็นเดือดเป็นร้อนเราต้องไปทุ่มเทพยายามมันเป็นการที่เราให้เป็นปกติอะครับผมแต่พอเป็นให้เป็นปกติแต่คนที่เขาไม่เคยรับเป็นปกติอะเขากังวลนะฮะนี่เจอมากับตัวเลยวิ่งหนีจ้ะวิ่งหนีเลยกลัวเลยโอ้โหกลัวแล้วอะกลัวว่าสมมติว่ามาบอกรักกันแล้วจะทำยังไงดีฉันจะไม่พร้อมรักเขาเลยถ้าไปบอกรักเขาถ้าให้แฮมไปบอกรักปุ๊บอีกคนที่รับรู้สึกว่าโหกดดันว่ะถ้ามาบอกรักฉันจะชดเชยความรักของเขาได้ยังไงในเมื่อฉันยังไม่พร้อมจะดูแลเขาเลยฉันรู้สึกว่าฉันจะชดเชยอะไรให้เขาได้เขาดูแลฉันดีขนาดนี้มันเป็นกังวลอย่างนี้จริงๆมันเป็นเรื่องจริงนะครับผมพอจะมารู้ว่าอ๋อฉันให้เขาเยอะไปว่ะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไม่ดีนะครับผมแต่เราต้องรู้จักศิลปะของการบาลานซ์ครับความรู้สึกบ้างเราเลยต้องเอาตัวเองถอยกลับมาให้เขารู้สึกสบายใจบ้างให้เขาหายโล่งอกหายใจได้โล่งคอบ้างเพราะบางทีเราวิ่งตามเขาให้เขาเยอะเกินไปเขาอึดอัดนะพอเราถอยตัวกลับมานะเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีสเปซขึ้นเขารู้สึกเขาโล่งขึ้นเขาเดินเข้ามาหาเรามากขึ้นเนี่ยพอยิ่งให้ยิ่งหนีนะครับผมพอหยุดให้เดี๋ยวเขาจะวิ่งมาเหมือนกับนี่แหละปีแสงนี่แหละพอหยุดให้หยุดทรีตคนมันจะเริ่มมีสำนึกถ้าคนดีมันจะเริ่มรู้เองว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรมันต้องถึงจุดที่เราได้ชดเชยเขาแหละแต่ด้วยรูปแบบไหนก็ตามอาจจะไม่ใช่ความรักนะแต่มันต้องชดเชยในรูปแบบไหนสักทางแหละแต่ถ้าคุณให้ฉันเยอะกว่านี้มันจะเยอะจนฉันไม่รู้จะชดเชยคุณยังไงอย่างหนึ่งต้องชมว่าแม็กซ์ที่เป็นเพื่อนของบทกวีก็เป็นเพื่อนที่ดีมากคนหนึ่งแล้วบทกวีก็มีเพื่อนที่ดีและแม็กซ์ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อทั้งบทกวีและปีแสงนะคิดดูนะถ้าบทกวีไม่เจอเพื่อนแบบแม็กซ์ครับผมบทกวีคงคิดเรื่องนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีคนมากระตุ้นว่าเฮ้ยเขาทำดีกับยูขนาดเนี้ยยูยังหนีเขาอีกเหรอยูคิดอะไรอยู่ยูทำอะไรอยู่ยูทำเพื่ออะไรสิ่งเนี้ยเพื่ออะไรพอมันมีคนมาคอยกระตุ้นความคิดอะครับมันทำให้กลับมาได้คิดว่าเฮ้ยคนที่เขาวิ่งเข้าหาเราคนนี้มันดีหรือไม่ดีแตกต่างกันนะครับผมบางคนนะฮะเขาไม่มีคนมากระตุ้นแบบนี้เขาไม่มีคนมานั่งคุยกันแบบนี้เขาคิดอยู่กับแค่ตัวเขาเองเหมือนถ้าสมมติบทกวีคิดอยู่แค่ตัวเขาเองอาจจะคิดคำตอบแบบนี้ไม่ได้อาจจะไม่ไปหาปีแสงอาจจะไม่ไปขอโทษปีแสงอาจจะไม่คิดได้ว่าสิ่งที่ปีแสงทำมันดีแค่ไหนเพราะเขาคิดอยู่กับตัวเองแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยการทำแบบนี้คือดีที่สุดมันมีแค่ออปชันเดียวครับมันมีทางเลือกเดียวจากหัวของเขาซึ่งมันจะเป็นทางเลือกที่ผิดก็ได้แต่พอคนที่มันอยู่ข้างนอกเกมครับอย่างแม็กซ์มันมองเข้ามามันเห็นมันจะรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมึงควรทำยังไงจริงๆแล้วปีแสงควรทำยังไงจริงๆแล้วบทกวีควรทำยังไงนั่นแหละมันเลยบางทีเราต้องมีเพื่อนคอยปรึกษานะครับผมบางทีเราคิดคนเดียวมันฟุ้งซ่านมันคิดไม่ได้เพราะความรักบางครั้งเห็นไหมมันก็เป็นเรื่องซับซ้อนถ้าให้ปีแสงลุกจีบบทกวีอย่างเดียวโดยที่บทกวีไม่เจอแม็กเลยปีแสงก็จีบบทกวีไม่สำเร็จหรอกแต่มันต้องมีองค์ประกอบอื่นเขาถึงบอกว่าเวลาจะจีบใครสักคนนึงให้ไปจีบเพื่อนเขาก่อนแล้วพอเพื่อนเขาอยู่ข้างเราแล้วเขาจะสนับสนุนเราเขาจะเชียร์เรามันเป็นแบบนี้จริงๆเพราะว่าบางครั้งว่าเรามีความทุกข์ขึ้นมาเราคงไม่วิ่งไปหาแฟนแล้วบอกความทุกข์กับเรากับแฟนหรอกนะหรือบอกความทุกข์กับเราคนที่จีบเราอยู่เราคงจะวิ่งไปหาเพื่อนของเราก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเพื่อนที่ดีพอเพื่อนที่ดีจะบอกเราว่าเราควรทำยังไงเราควรทำแบบไหนแล้วเพื่อนที่ดีจะเป็นคนกระตุ้นความคิดเราให้เรามีความคิดเฉลียวใจได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันถูกไหมเพราะฉะนั้นการจีบคนหนึ่งถ้าเขาไม่มีคนแบบอย่างนี้เลยหรือเขาไม่เปิดใจให้ใครเลยหรือไม่บอกเพื่อนเขาเลยนะพูดเลยว่ายากนะฮะบางครั้งมันต้องมีใครมากระตุ้นหรือแบบอะไรอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ยพอสุดท้ายเห็นไหมพอมันมีคนอย่างแม็กซ์มากระตุ้นปีแสงมันก็สบายใจแล้วเพราะว่ากวีมันคิดได้แหละคราวนี้มันจะเริ่มเลยว่าตัวเองมันต้องทำอะไรต่อไปมันต้องวิ่งเข้าหาปีแสงเพราะอะไรมันจะหาแพรใหม่เพราะอะไรอีกฉากนึงที่ชอบคือฉากที่ไปหาคุณพ่อเขารู้สึกคือเขาไม่ทิ้งนะแล้วเขาขอโทษก่อนด้วยว่าผมรู้นะว่าวันนั้นผมทำตัวไม่ดีแต่ผมขอโทษนะที่มันเกิดแบบนั้นขึ้นเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าผมไม่อยากให้ใครมากำหนดชีวิตกฎเกณฑ์ผมซึ่งตัวพ่อเขาเข้าใจเรื่องนี้อย่างดีแล้วเพราะรู้สึกว่าลูกสาวเป็นบอสซี่ไปเหมือนกับแบบบังคับหรือกฎเกณฑ์ตัวของบทกวีเกินไปเขาก็เข้าใจแล้วก็ด้วยความจริงใจเนาะคนมีพ่อเนาะคนอยากจะดูแลพ่อเนาะสุดท้ายพ่อของแพรใหม่ก็ต้องใจอ่อนแหละรับไปเป็นคนไข้ก็ถือว่าเป็นเราว่าเป็น EP ที่มันไม่ได้บอกเมสเซจออกมาแบบตรงไปตรงมาแบบชัดเจนปังๆเรื่องของครอบครัวเรื่องของอะไรก็จริงนะแต่มันก็เป็นเมสเซจที่ถ้าคุณเอาไปลิงก์มันเจอแล้วมันมีข้อดีอยู่เบี้ยใบ้รายทางเต็มหมดเลยอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดคือเรื่องของแม่ของปีแสงดูเหมือนเห็นไหมปีแสงตอนแรกเราจะกังวลเนาะดูเขาแบบเห็นแม่เนาะจากในคลิปเนาะรู้สึกว่าไม่พอใจดูแม่ไม่ค่อยให้ความรักเขาแบบรู้สึกเป็นคนขาดความรักขึ้นมาแต่พอดูแล้วจริงๆ
แม่เขาเป็นคนทำงานแต่เขาเป็นคนรักลูกนะครับเขาเป็นคนทรีตลูกแต่ลูกแค่ไม่เข้าใจในบริบทของความเป็นแม่เฉยว่าแม่ต้องทำงานอ่ะมันไม่ได้มีเรื่องทุกอย่างมันต้องแบบสนใจในตัวลูกขนาดนั้นแต่ให้ลูกทิ้งเรื่องไว้สิลูกบอกแม่สิแม่จัดการได้นะแม่เข้าใจลูกด้วยซ้ำแล้วแม่ต้องให้แบบว่าดีว่าแม่มีสายสืบคือแม่เข้าใจอยู่แล้วแม่เป็นคนพร้อมจะเข้าใจด้วยซ้ำบางทีลูกกลัวไปเองที่จะบอกเรื่องนี้กับแม่กลายเป็นถ้าลูกปรึกษาเรื่องนี้กับแม่นะแม่อาจจะหาทางออกได้ดีกว่านี้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวดูสิแม่เขาก็เอ็นดูนะน้องเต่าเราพอสมควรนะครับผมเขาก็มีความแบบชอบบทกวีนะน่ารักอะไรอย่างนี้ลูกชอบใครแม่ชอบด้วยเป็นแม่ที่ทัศนคติดีอยู่พอสมควรเลยอ่ะก็เลยแบบนั่นแหละบางทีเห็นไหมบางทีความที่มันเป็นปมด้อยหรือเป็นอะไรบางอย่างหรือความรู้สึกมันไม่ดีบางอย่างที่เกิดจากลูกอ่ะมันเป็นลูกคิดเองเองนะครับผมหรือเป็นลูกมันหรือบางทีลูกก็คิดไปนั่นแหละถ้าพ่อเป็นคนเป็นพ่อแม่ก็ต้องเข้าใจเหมือนกันว่าลูกคิดอะไรถ้าแม่เขารู้มาก่อนว่าลูกเขาคิดว่าเขาขาดความรักแม่อาจจะเติมเต็มด้วยวิธีอื่นก็ได้ก็ประมาณนี้ถือว่าเป็น EP ที่มันมีเรื่องอะไรให้เล่าเยอะเลยเนี่ยพี่แฮมพูดมาหลายประเด็นมากเลยแล้วมันก็เป็น EP ที่ดี EP นึงนะครับผมก็ถือว่าชอบรอดู EP หน้าเลยแล้วคิดว่ามันจะเข้าหมวดความรักแล้วความรู้สึกแล้วแหละว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปความรักครั้งนี้มันจะเดินไปทางไหนนะครับผมโอเคไว้ติดตาม2 สัปดาห์หน้าพี่แฮมบินไปเที่ยวที่เกาหลีนะครับผมเพราะฉะนั้นซีรีส์อาจจะมาช้านิดหนึ่งน่าจะมา reaction ประมาณสักวันพุธพฤหัสศุกร์เลยเพราะว่าไปหลายวันนะครับผมและคงไม่แบกคอมพิวเตอร์ไปเหมือนทุกๆครั้งเพราะว่ารอบนี้จะพักผ่อนแบบเต็มที่ด้วยแล้วก็ไปที่เกาหลีอากาศมันร้อนด้วยอาจจะมีความหงุดหงิดอาจจะรู้สึกว่าแบบไม่อยากจะมาอัด reaction อะไรอีกแล้วเลยครับผมก็คิดว่าน่าจะพักนะครับผมอาทิตย์หน้าก็น่าจะถูกกระชับรวบไปอัดกันอีกทีหลังจากที่กลับมาจากเที่ยวนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ Be My Favorite วันนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เจอกันใหม่นะครับผมในตอนหน้าวันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย